สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวลิมิกเฟรนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำการตั้งค่าการใช้งานฟังก์ชัน Duo Native ISO ในกล้องลูมิก S1 กันนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินขออนุญาตแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับเช็คเฟิร์มแวร์นะครับว่าเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดหรือเปล่านะครับเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับถ้าอย่างแนะนำให้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะฮะกดเข้าเมนูนะครับง่ายๆเลยอยู่หน้าหัวข้อที่เป็นวิดีโอนะครับเลือกมาที่ Image Quality หน้าที่1นะฮะจากนั้นนะครับเลื่อนมาที่หัวข้อ Duo Native ISO Setting ซึ่งค่า Default มันเนี่ยมันจะเป็น Auto ในนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ Low หรือ High ก็ได้ Low ก็คือเบสที่1 High ก็คือเบสที่2นะครับตอนนี้แอดมินเลือกเป็นออโต้นะครับทีนี้แอดมินจะขออนุญาตกดปุ่มคีย์ลัดนะครับเพื่อความสะดวกต่อการแนะนำนะฮะแอดมินกดปุ่มทั้งขยะค้างไว้นะฮะแอดมินก็จะมาเลือก Duo Native ISO Setting นะฮะต่อไปเวลาแอดมินจะเลือกนะครับแอดมินก็กดเลือก High หรือ Low นะครับสังเกตนะครับถ้าเลือก Low นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ ISO แล้วก็ L นะครับอันนี้คือ Low นะฮะถ้าเลือก High นะครับก็จะเป็น ISO แล้วก็มีตัว H นะครับอยู่ต่อท้ายนะครับทีนี้นะครับเบส ISO จะมีค่าที่แตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพเราใช้โปรไฟล์สีที่เป็น Vlog นะครับยกตัวอย่างนะครับ Vlogถ้าเราเลือกเบสที่2เบส High เนี่ย ISO จะเลื่อนอยู่ที่ 4,000 แต่ถ้าเลือก Low นะครับ ISO จะอยู่ที่640นะครับถ้าแอดมินเลือกเป็น SLG นะฮะตอนนี้ Low ใช่ไหมครับ Low ก็จะเป็น400นะครับส่วน High นะครับก็จะเป็นอยู่ที่2,500 นะครับแอดมินขออนุญาตแนะนำนะครับให้เพื่อนๆ เนี่ยเซตปุ่มคีย์ลัดไว้นะครับจะได้กดเลือก Native ISO นะครับไม่ว่าจะเป็นเบสที่1นะหรือว่าเบสที่2นะครับเพื่อความสะดวกต่อการทำงานนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานกล้อง Lumix S1 ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ